สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel วิมลท่าแพนะครับก็ผมต้องออกตัวยอมรับกันก่อนเลยนะว่าตั้งแต่ผมเห็นเจ้าตัว Orient Star หน้าดำตัวนี้ผมนึกถึงเจ้าตัว Alpinist ตัวนี้ทันทีนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะจับมาชนกันให้เพื่อนๆดูว่าเฮ้ยจริงๆนะทั้ง2รุ่นเนี่ยมันออกแบบมาไม่เหมือนกันตัวนี้ใส่เดรสตัวนี้ใส่ดุยนะครับอันนี้พูดไปเลยนะแต่มันทำให้นึกถึงกันจริงๆไม่ว่าจะเป็นขนาดหน้าตาหรือว่ารูปลักษณ์ภายนอกคือมันทำออกมาแบบผมนึกถึงตลอดนะครับมันก็เลยจะอดไม่ได้ว่าที่เพื่อนๆน่าจะมีใครบางคนหรือว่าเห็นเหมือนกันว่าแบบมันเหมือนกันนะแล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่แบบน่าสนใจเหมือนกันนะวันนี้เราจะไปดูกันในรายละเอียดนะครับโอเคครับเริ่มจากการพรีวิวสั้นๆของเจ้าตัว Orient Star กันก่อนนะครับ Orient Star เรือนนี้เป็นนาฬิกาเดรสที่ออกแบบมามีอินดิเคเตอร์แล้วก็งานของเขาเนี่ยเป็นงานเกรดแบบระดับท็อปเลยอะผมบอกได้เลยว่าเป็นท็อปแบบคือแบบสามารถชนแบรนด์สวิสได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนตัวสายหรือว่าตัวสเปคต่างๆนะครับงานของเขาดีมากนะครับขั้นเทพนะครับใครที่เห็นตัวจริงแล้วจะรู้สึกเหมือนผมส่วนเจ้าตัว Alpinist เนี่ยเป็นนาฬิกาสายลุยนะครับแต่ว่าสายลุยในที่นี้ก็คือทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดูหรูหรานิดหน่อยนะครับถ้าเป็นตัวสายเหล็กนะจะให้ความรู้สึกแบบพรีเมียมนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันก็จะประกอบญี่ปุ่นผลิตญี่ปุ่นเช่นเดียวกันเป็นรหัส J นะครับสิ่งที่มันแตกต่างกัน2เรือนนี้ก็คือเรือนนี้จะเป็นนาฬิกาดำน้ำที่เป็นแม่มะยมแบบเกลียวนะครับ2เรือนนี้จะเป็นฝาหลังเปลือยทั้งคู่นะครับตัวนี้จะมีการหมุนขอบเข็มทิศข้างในซึ่งสามารถใช้งานได้จริงนะครับในการขึ้นเขาปีนเขานะครับหรือว่ามองทิศต่างๆก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับผมทั้ง2อย่างนี้คือการใช้งานเราอาจจะมาใช้ได้เหมือนกันคือใส่ทั่วไปได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราเอามาใช้งานในรูปแบบเฉพาะจริงๆเนี่ยตัว Alpinist แน่นอนว่าจะต้องดีกว่าแน่นอนนะครับผมแต่ทั้ง2เรือนนี้สิ่งที่มันใกล้เคียงกันก็คือขนาดตัวเรือนนะครับตัว Orient Star ตัวนี้ 38.5 ตัวเรือนนะครับอย่างที่ผมรีวิวไปนะครับ 38.5 ตัวนี้ก็คือ 39.5 ต่างกันนิดเดียวนะครับแต่ตัวนี้เครื่องของเขาเนี่ยเป็นเครื่อง 6R35 ละซึ่งการทำงานก็อยู่การสำรองพลังงานก็จะดีกว่านะครับตัวนี้จะเพิ่มขึ้นมาเป็นสูงสุดอยู่ที่70ชั่วโมงนะครับส่วนถ้าเป็นตัว Orient Star เนี่ยก็อยู่ที่50ชั่วโมงแต่ข้อดีของตัวนี้ก็คือมันจะได้อินดิเคเตอร์บอกแถบวัดพลังงานมานะครับก็โดยหลักการแล้วก็อยู่ประมาณนี้เลยนะครับเนื้อหาหรือว่ารายละเอียดของตัวเรือนต่างๆเนี่ยจะอยู่ในที่ผมพูดมาทั้งหมดแล้วนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูก็คือตัวหน้าตาของเขาเนี่ยหรือว่าลักษณะการเดินของเข็มเนี่ยผมพยายามตั้งแบบให้มันเหมือนกันแล้วให้มันเดินพร้อมกันที่สุดเพราะว่าเนื่องจากทั้ง2เรือนเนี่ยมันสามารถให้เข็มวินาทีได้ผมสามารถทำให้มันตั้งเวลาแล้วก็ทำให้มันเดินพร้อมกันได้นะครับเพื่อนๆลองดูในเข็มของตัว Alpinist นะครับตัวนี้การสำรองพลังงานอยู่ที่70ชั่วโมงนะผมจะทำให้มันประมาณนี้เลยให้มันใกล้ๆเพื่อนๆรู้สึกว่ายังไงครับการเดินเพื่อนๆรู้สึกว่ามันต่างกันไหมถ้าใครคิดเหมือนผมนะครับหรือว่าเห็นเหมือนผมก็คือเจ้าตัว Orient Star เนี่ยการเดินของเข็มเนี่ยจะรู้สึกเป็นจังหวะมากกว่าส่วนถ้าเป็นเจ้าตัว Alpinist เนี่ยรู้สึกว่ามันจะเหมือนจะไม่ค่อยแบบเป็นจังหวะเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดในวัดถึงมันเดินเนี่ยมันเดินเท่ากันนะมันเดินพร้อมกันหมดแต่ว่าเราจะเหมือนกับว่าเราต้องช่วยมันเดินนิดนึงอะคล้ายๆว่ามันเหมือนแบบบอกไม่ถูกผมบอกไม่ถูกเหมือนกันแต่ถ้าเพื่อนๆดูแล้วเนี่ยเจ้าตัว Orient Star เนี่ยจะเดินเป็นจังหวะเห็นได้ชัดเลยว่ามันเดินเป็นจังหวะนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวนี้มันจะรู้สึกมันเหมือนเหนื่อยๆหน่อยนะครับแต่ก็เดินได้เท่ากันนะครับเหมือนกันนะครับเนื่องจากกลไกการสำรองพลังงานของทางเครื่องตัวใหม่เนี่ยมีบางอย่างที่มันเปลี่ยนไปนะครับใครที่สังเกตจริงๆเนี่ยก็จะเห็นแต่ถ้าเกิดใครไม่สังเกตนะครับก็จะปล่อยผ่านก็คือไม่เห็นนั่นเองนะครับก็จริงๆตัวนี้มันไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยนะแล้วผมแค่จะโชว์ให้เห็นเฉยๆนะครับผมก็กับการแลกมาที่แบบคุ้มค่าเหมือนกันนะตัว70ชั่วโมงที่แบบสายวันเว้นวันก็สามารถถอนได้แบบนาฬิกาไม่ตายนะครับแต่ตัวนี้ก็อาจจะสู้ตัวนี้ไม่ได้ในเรื่องของการสำรองพลังงานนะครับแต่งานของเขาเนี่ยผมบอกเลยว่ามันคนละแบบนะครับผมแต่มันคือมันชนกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสายตัวเรือนลักษณะที่มันใกล้เคียงกันนะก็น่าจะโดนใจใครหลายๆคนนะครับคลิปนี้ผมว่านะครับเนี่ยดูบานพับดิผมเคยใช้ทั้ง2เรือนแล้วผมรู้เลยว่ามันมีอะไรที่มันเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าตาตัวเรือนนะซึ่งแน่นอน Orient Star มันให้ความสวยงามกว่าอยู่ละนะครับมันออกแบบมาอย่างนั้นนะครับแต่ส่วน Alpinist เนี่ยก็ให้ความรู้สึกที่แบบ
ดูหรูนิดนึงนะแต่ออกสปอร์ตหน่อยนะครับผมเรามาดูราคากันบ้างเจ้าตัวนี้ 24,000 นะครับป้ายเจ้าตัวนี้ 29,000 ต่างกันพอสมควรเลยนะต่างกันพอสมควรเลยนะตัวราคานี่แหละครับมันจะตัดสินทุกอย่าง ผมบอกได้เลยนะครับผมถามว่าตัวไหนใส่ลุยได้ไหมถ้าแค่ใส่อาบน้ำซักผ้าล้างจานล้างแก้วหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับทั่วไปนะใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยได้ดีทั้ง2เรือนนะครับผมแต่ถ้าเกิดใส่จะดำน้ำทะเลลงน้ำปีนเขาเหงื่อเยอะกะใส่ไม่ถอดเลยเนี่ยยังไงแนะนำต้องเป็นอัลพินิสแน่นอนครับเข้มแข็งกว่าแล้วก็ทนกว่านะครับผมส่วนภายน้ำหรือมีไบค์เนี่ยเพื่อนๆสามารถตามไปดูในคลิปที่ผมรีวิวแยกไว้ได้เลยนะอันนี้ผมจะไม่ลงไว้นะครับและสิ่งที่ผมอยากให้ดูอีกนิดนึงก็คือเป็นเรื่องของน้ำหนักของเจ้า2เรือนนี้นะครับมันมีความเหมือนที่มันแบบแตกต่างในการสัมผัสมากๆเลยนะครับมันมีความน้ำหนักที่มันใกล้เคียงกันมากๆแต่ผมมีความรู้สึกว่าเจ้าตัว Orient Star เนี่ยจะหนักกว่านิดนึงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนี่คือ Orient Star นะครับผมนี่นะ Orient Star อยู่ที่153นะครับผม153ส่วนเจ้า Alpinist นะครับ Alpinist 147นะครับเบากว่าจิ๊ดนึงนะครับจิ๊ดนึงจริงๆนะครับจิ๊ดนึงจริงๆเรามาดูว่ามันเบากว่าตรงไหนนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะสิ่งที่มันแตกต่างกันก็คืออย่างแรกก็คือตัวสายที่เห็นชัดเจนนะครับผมตัวสายของเจ้าตัว Alpinist เนี่ยผมจะวัดให้ดูนะอันนี้คือวัดความหนาเลยนะเอาแบบนี่นะครับความหนาของเขาอยู่ที่ประมาณ3มิลนะครับผมแต่ส่วนเจ้าของเจ้า Orient Star เนี่ยนะครับมีความหนาอย่างเห็นได้ชัดใช่ไหมเห็นนะครับประมาณเกือบ4มิลนะครับเนี่ยแล้วก็ตัวเรือนของเจ้าตัว Star เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเกือบ13นะครับผมส่วน Alpinist เนี่ยจากเกือบ14ซึ่งตัว Alpinist จะหนากว่าแต่สายบางกว่านี่คือสรุปตัว Orient Star จะหนาน้อยกว่าแต่สายหนากว่านะครับก็ถ้าเทียบกับการใช้งานก็ผมว่าไม่ต่างกันมากนะครับผมในความรู้สึกนะผมว่าน่าจะเพียงพอแล้วมั้งวันนี้นะผมคิดว่าน่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็จะวางไว้ประมาณนี้แหละนะครับใครที่อยากชมคลิปแบบไหนนะเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ได้นะแบบว่าไม่มีใครทำหรือเปล่าหรือว่าเป็นคำถามที่แบบไม่น่าถามจริงๆถามมาได้นะครับเพราะว่าแบบหลายคนไม่กล้าคอมเมนต์นะครับไม่รู้กลัวผมดุหรือเปล่านะครับ เนาะจริงๆก็คือชอบหลังไมค์มาถามกันในอินบ็อกซ์หรือว่าในไลน์เนี่ยเยอะมากนะครับส่วนคอมเมนต์ทาง YouTube เนี่ยไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะครับก็สามารถอินบ็อกซ์มาได้นะครับหรือว่าจะคอมเมนต์มาก็ได้นะครับอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนนะครับหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยก็พิมพ์มาได้เลยนะครับเผื่อแบบผมเห็นไอเดียแล้วก็มีคำถามที่ถามกันมาเยอะนะก็ช่วงนี้สต็อกคลิปไว้พอสมควรนะครับถ้าเกิดมีคลิปไหนที่แบบอยากจะมาแทรกก่อนเนี่ยผมก็จะรีบจัดมาให้เลยนะครับก็หวังว่าน่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ